ครับผมเบ้าจานครับเมื่อนี้สิมาพาพี่น้องหัวจักกับสมุนไพรตัวนี้ครับสมุนไพรตัวนี้ชื่อว่าหญ้าหนวดแมวครับครับหญ้าหนวดแมวเนี่ยเป็นหยังเพิ่นยังเอิ้นว่าหญ้าหนวดแมวครับมันมีลักษณะจังไดเดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับว่าหญ้าหนวดแมวอีกภาษาจีนว่าเหยี่ยวจิวเช่าเหยี่ยวแปลว่าแมวเด่นอันนี้หญ้าหนวดแมวมีมาตั้งแต่โบราณแล้วครับหมอผู้เฒ่าโบราณเพิ่นตั้งชื่อไว้ว่าหญ้าหนวดแมวว่าซั่นนะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งใกล้ๆครับว่ามันเป็นหยังจะเอิ้นว่าหนวดแมวโอ้แสดงว่าดอกมันครับพอดีมาออกดอกพอดีครับเห็นดอกมันเบิ่งไปเบิ่งมาก็คือหยังก็คือหนวดแมวครับพี่น้องสังเกตเบิ่งได้นะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งใกล้ๆครับว่าหญ้าหนวดแมวหมอโบราณพื้นบ้านเก่าๆผู้เฒ่าตั้งชื่อไว้หรือว่าบรรพบุรุษเพิ่นเคยทำมาเด้นี่เพิ่นตั้งชื่อไว้ว่ามันว่าหญ้าหนวดแมวครับเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆครับว่ามันหนวดแมวมันเป็นจังไดครับสังเกตมันนะครับเด้ออันนี้ดอกมันครับโอ้หนวดคือหนวดแมวอีหลีครับจี้ดีออกมาคือหนวดแมวโอ้ผู้เฒ่าโบราณนี่หมอโบราณตะเก่านี่เพิ่นเคยตั้งชื่อไว้ว่าหญ้าหนวดแมวครับมีดอกแล้วมีขนออกมาคือหนวดแมวอีหลีครับหญ้าหนวดแมวตอนนี้เอามาอนุรักษ์ไว้อยู่กระถางครับปลูกใส่กระถางไว้ว่าท่านมันสิสูญพันธุ์เป็นเอามาอนุรักษ์ไว้แล้วสิขยายพันธุ์ไว้หญ้าหนวดแมวแมวนี่ภาษาหนึ่งว่าเหยี่ยวหรือภาษาจีนว่าเหยี่ยวเหยี่ยวหญ้าหนวดแมวครับสรรพคุณทางยานั่นครับผู้เฒ่าว่าหมอโบราณเก่าๆเพิ่นบอกสู่ฟังว่ามันแก้โรคไตเด้อว่าท่านครับเอามาอนุรักษ์ไว้อยู่กระถางบำรุงไตนะครับสำหรับคนที่เป็นไตบ่แข็งแรงนะครับถ้าต้มหลายนี่ครับปัสสาวะว่าท่านถ้าเหี่ยวบ่ออกต้มหลายมันจะขับปัสสาวะหรือขับเหี่ยวถ้าต้มหน่อยถ้าส่วนหน่อยเนี่ยมันสิบำรุงไตไตพวกเหี่ยวเหลียงคุ้นขนปวดหลังปวดเอวเมื่อหนามั่วตาอยู่ประจำครับนี่เกี่ยวกับไตครับนี่หญ้าหนวดแมวบางท่านบางคนหมอบางคนก็เอาไปใส่ครับกระแตใต้ไม้ประมาณนี้ครับบำรุงไตคือกันเป็นลักษณะจังซี่ครับนี่หนวดแมวโอ้คือล้มเท่ล่ะเป็นล้มในติงปับหล่นหัวคือติงได้ติงเลี้ยวเลยแม่ล่ะโอ้ยแมวจังไหนไม่ติงงับอยู่ให้ไหนเบิ้งหนวดซื้อดอกครับหญ้าหนวดแมวครับบำรุงไตนี่ครับประมาณนี้ครับผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเคยบอกสู่ฟังครับตอนนี้สูญพันธุ์แล้วล่ะขันบ่มาอนุรักษ์มาปลูกไว้ก็บ่ยังเป็นยาหรอกครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปลาใหญ่มันครับอันนี้ว่าปลูกไว้อยู่รอห้องน้ำครับอีกส่วนหนึ่งอยู่เทิงกระถางเพิ่นมาขยายพันธุ์ไว้นี่ปลาใหญ่อยู่หมอเพิ่นบ้านโบราณเก่าเพิ่นเอามาอนุรักษ์ไว้ครับโอ้ปลานี่ขันบ่เฮ็ดไว้ยังสิมันจะสูญพันธุ์ไปแล้วเนี่ยหญ้าหนวดแมวบำรุงไตพวกไตพิการเยี่ยวเหลียงขุ่นข้นประมาณนี้ครับว่ามีแดดมันก็เลยบอกแจ้งปวดแดดก็ชัดเจนโอ้ตัวนี้หนวดมันล้วนแล้วนี่ครับท่านมีอาการเหล่านี้นะครับเด้ออาการเยี่ยวเหลียงเยี่ยวแดงเยี่ยวขุ่นข้นเกี่ยวกับไตครับไตบ่แข็งแรงนะครับจะเยี่ยวดูเยี่ยวเหลียงเยี่ยวขุ่นข้นประมาณนี้ต่อมากก็อาจจะปวดท้ายทอยมีอาการมืดหนามัวตานิดหน่อยอันนี้เกี่ยวกับไตครับอย่าลืมเอาหาหญ้าหนวดแมวครับไปต้มกินครับผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสิพาเอาต้มกิน
ต้มน้ำประมาณ3 ส่วนเหลือส่วนหนึ่งนะครับให้ต้มกินเคี่ยวกินครับสำหรับที่เป็นมีเหนียวในไตหรือไตแข็งแรงประมาณนี้ครับต้องกินถ้าต้มกินครับเหนียวครับปัสสาวะเนี่ยต้มเคี่ยวกินต้มกินครับมื้อเช้ามื้อแรงก็ได้ต้มกินเคี่ยวกินเพราะมันปกติแล้วนะครับรู้สึกว่าเหี่ยวเศร้าเลี้ยงแล้วอาการปวดหลังปวดเอวมือหนาตาไล่ก็สิทุเลาลงแล้วก็ต้มบำรุงครับต้มบำรุงในส่วนหน่อยครับบัดก็เรียกว่าขับนิ่วบำรุงไตกินครับก็ได้ครับต้มหลายครับนิ่วครับปัสสาวะกินหน่อยกับบำรุงไตครับบางทุนบางท่านบางคนก็เอาใส่กระแตไตใหม่ก็ได้ครับอยู่กลุ่มนี้ครับประมาณนี้บำรุงไตด้วยครับเด้อหมอโบราณเพิ่นเอามาอนุรักษ์ไว้ก็เลยมาขอโอกาสมาถ่ายทำโอ้มีหอดหวานหางจระเข้ครับแสดงว่าหมอโบราณเพิ่นอนุรักษ์สมุนไพรอย่างดีไว้ครับมีสมุนไพรหลายอย่างอยู่เป็นมาปลูกใส่กระถางไว้อีกส่วนหนึ่งไว้ปลูกใส่ป่าไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ข่าวอาจารย์แนะนำให้พี่น้องได้หูจักกับสมุนไพรไทยคือย่าหนวดแมวครับขับนิ้วบำรุงไตประมาณนี้ครับแต่ละคลิปนี้อย่าลืมติดตามครับก็ขอบคุณทันทีติดตามกดไลค์กดแชร์ครับทุกท่านทุกคนสำหรับคลิปนี้ผู้ข่าวอาจารย์สวัสดีครับ